การประมูล 4G ที่ดำเนินมาอย่างต่อเนื่องกว่า 30 ชั่วโมงแล้วนะครับดูเหมือนว่าจะยังไม่จบกันง่ายๆเพราะว่าทางกสทช.ประเมินว่าอาจจะยืดเยื้อในการประมูลถึงช่วงเย็นในวันนี้ครับส่วนราคาการประมูลนั้นมูลค่าล่าสุดทะลุกว่า 70,000 ล้านบาทไปแล้วนะคะติดตามรายละเอียดจากคุณพัทรพร ตั้นงามรายงานสดมาจากสำนักงานกสทช.คุณพัทรพรเชิญค่ะคุณชินทนัยคุณวรรณวิสาคะณขณะนี้นะคะอาจจะเกิดความเปลี่ยนแปลงกันเกิดขึ้นนะคะเมื่อที่คณะกรรมการกสทช.ได้มีการประชุมกันนะคะโดยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของกระบวนการประมูลค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้มีการกระแสข่าวออกมานะคะว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงว่าอาจจะมีการให้เคาะราคาในช่วงเวลาถึงแค่6 โมงเย็นหรือว่า1 ทุ่มวันนี้ค่ะหลังจากนั้นก็อาจจะต้องมีการพักการประมูลค่ะแต่ว่าในส่วนของขณะนี้นะคะคณะกรรมการกทค.ก็อยู่ระหว่างการแถลงข่าวกับทางสื่อมวลชนค่ะมีการประเมินจากทางเจ้าหน้าที่สำนักงานกสทช.ผ่านมาทางประธานกทค.ว่าการเคาะราคาประมูลในช่วงเย็นวันนี้อาจจะหยุดที่การเคาะราคาแค่เวลา 18 นาฬิกาหรือ 19 นาฬิกาเท่านั้นนะคะเนื่องจากว่ามีการพิจารณาแล้วว่าอาจจะใช้เวลาในการเคาะราคาในวันพรุ่งนี้ยืดเยื้อค่ะทางสำนักงานกสทช.จึงเสนอให้กับผู้เข้าร่วมการประมูลพิจารณาการนอนพักค้างคืนที่โรงแรมนะคะโดยไม่ให้ทั้ง4 บริษัทนอนร่วมโรงแรมเดียวกันหรืออีกเงื่อนไขหนึ่งนะคะก็คือจะให้นอนค้างที่สำนักงานกสทช.แห่งนี้ค่ะโดยเหตุผลนะคะส่วนหนึ่งในการที่จะนอนนอกโรงแรมก็คือว่ามีเสียงสะท้อนจากทางผู้เข้าร่วมประมูลว่าอาจเกิดความไม่สบายตัวค่ะทุ่มหนึ่งไปแล้วเนี่ยก็คิดว่าถ้าไม่หยุดกันอีกเนี่ยก็คงจะต้องมีมาตรการในการหาที่ทางตอนนี้เราเริ่มติดต่อแล้วนะครับว่าเราจะให้เขาพักที่ไหนอย่างไรแล้วจะต้องเปิดเผยให้น้องๆทราบนะครับแล้วมาตรการในการสื่อสารจะต้องไม่เกิดขึ้นในให้การสื่อสารเกิดขึ้นในระหว่างผู้ประมูลหรือในการที่จะติดต่อกลับออกมาข้างนอกยังอยู่ในสำนักงานยังไม่สามารถบอกได้ครับแต่ว่าในสำนักงานมีโอกาสทั้งสิ้นกำลังจะเลือกที่ดีที่สุดกรรมการกทค.ก็อยู่ในระหว่างการแถลงข่าวกับสื่อมวลชนนะคะถึงความชัดเจนว่าจะมีท่าทีอย่างไรนะคะต่อการประมูลในรอบเย็นที่จะเกิดขึ้นในช่วงเย็นวันนี้ค่ะโดยบรรยากาศณขณะนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่าทางคุณถากร ธนสิทธิ์นะคะแล้วก็พันเอกเศรษฐพงษ์ มณิสุวรรณค่ะซึ่งเป็นประธานกทค.นะคะอยู่ในระหว่างการแถลงข่าวกับทางสื่อมวลชนค่ะส่วนความเคลื่อนไหวทั้งหมดนะคะจะเป็นอย่างไรจะมีการติดตามเข้าไปในข่าวเบรกต่อไปค่ะคุณชินนัยคุณวรรณวิสาคะขอบคุณครับคุณพัทราพรครับ